ลองจินตนาการถึงภาพนี้นะฮะฝาครอบเครื่องจ่ายไฟหรือพวก power supply ทุกเปิดออกแล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือแผงวงจร PCB ที่มีรอยไหม้เกรียมดำสนิทจนเป็นรูทะลุตรงบริเวณภาคจ่ายไฟเลยคือดูเผินๆสภาพมันเหมือนระบบเพิ่งโดนฟ้าผ่าหรือแบบเกิดไฟกระชากอย่างรุนแรงจากภายนอกมาเลยนะฮะ อืมเป็นภาพที่ช่างหน้างานหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยค่ะ เห็นแล้วแทบจะกุมขมับเลย ใช่ฮะแต่คือความจริงที่น่าตกใจก็คือบ่อยครั้งเลยที่หายนะระดับทำลายล้างบอร์ดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากพลังงานมหาศาลภายนอกอะไรเลยฮะมันกลับมีจุดเริ่มต้นมาจากความผิดปกติเล็กๆของชิ้นส่วนตัวจิ๋วที่ทำได้ที่กำหนดจังหวะเวลาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ถูกต้องค่ะ และนี่ก็คือหัวข้อหลักของการเจาะลึกข้อมูลหรือว่า Deep Dive ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ เราจะมาวิเคราะห์กลไกความเสียหายของ IC ควบคุมตระกูล UC3844 โดยเฉพาะความสำคัญของขา 4อืมขา4ที่เป็นขา RTCT ใช่ไหมฮะใช่เลยค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เราอ้างอิงและรวบรวมมาจากเอกสารทางวิศวกรรมเชิงลึกหลายฉบับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายงาน Forensic Analysis of RCD Snubber Failures เอกสาร Application Note SLUA 143 จากทาง Texas Instruments แล้วก็ AN 4147 จากทาง Fairchild ค่ะ ครับผมซึ่งภารกิจของการสำรวจข้อมูลเชิงลึกครั้งนี้เราตั้งใจออกแบบมาเพื่อผู้ฟังที่เป็นนักเรียนรู้โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มช่างคร่าวที่ทำงานอยู่หน้างานเลยนะฮะเราจะมาไขปริศนากันว่าความผิดปกติแค่ที่ขา4เนี่ยมันสร้างผลกระทบลูกโซ่ที่ลุกลามไปเผาไหม้วงจรสนับเบอร์ได้ยังไงพร้อมกับสรุปแนวทางแก้ไขให้ช่างคร่าวเอาไปใช้งานได้จริงทันทีเลยอ๋อแล้วผมก็ได้เตรียมอินโฟกราฟิกสรุปวงจรการเกิดความเสียหายจากขา4สู่บอร์ดไหม้ไว้ให้ช่างคร่าวด้วยนะฮะเข้าไปดูความคืบหน้าได้ที่แถบสตูดิโอเลยครับ เยี่ยมเลยค่ะ มีภาพประกอบด้วยจะยิ่งทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละเรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันฮะ เริ่มจากหัวใจหลักของระบบกันก่อน ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพขา 4 ของ UC88844 เนี่ย มันก็เหมือนกับเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือเพสเมเกอร์ของวงจรเลยนะฮะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ขา C หรือขา RTCT เนี่ย มันทำหน้าที่เป็นออสซิเลเตอร์กำหนดความถี่ของระบบ โดยใช้ตัวต้านทานหรือที่เราเรียกว่า RT และตัวเก็บประจุหรือ CT เป็นตัวกำหนดจังหวะการสวิตชิ่งค่ะ ตามสูตรมาตรฐานเลยก็คือ ความถี่จะเท่ากับ 1.72 หารด้วยผลคูณของ RT กับ CT ค่ะ อืม แปลว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาจังหวะมันก็ต้องเพี้ยนแน่ ใช่ค่ะ และผลกระทบแรกที่มักจะเจอก็คืออาการความถี่พุ่งสูงผิดควบคุม หรือที่เอกสารเรียกว่า frequency runaway ค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้าตัวเก็บประจุ CT เสื่อมสภาพจนค่าความจุลดลง หรือตัวต้านทาน RT มีค่าลดลง อาจจะเกิดจากคราบสกปรกหรือความร้อนสะสม สิ่งที่เกิดขึ้นคือความถี่ในการ switching มันจะพุ่งสูงขึ้นไปเกินขีดจำกัดที่ออกแบบไว้เลยค่ะ ทีนี้พอความถี่มันพุ่งสูงปรี๊ดหรือแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อระบบโดยรวมยังไงบ้างครับ สิ่งที่น่าทึ่งในจุดนี้ก็คือตัว UC3844 เขามีกลไก flip-flop ภายในค่ะทำหน้าที่จำกัด duty cycle ไว้ที่ไม่เกิน 50% สูงสุด เพื่อป้องกันหม้อแปลงอิ่มตัว แต่พอความถี่มันแกว่งและไม่คงที่เนี่ย มันจะไปทำให้การควบคุมแรงดันในระบบป้อนกลับหรือ feedback ทำงานผิดพลาดตามไปด้วยค่ะ อ๋อ พอฟีดแบ็กรวนมันก็เลยสั่งงานเพี้ยนไปหมดเลย ถูกต้องค่ะ วงจรมันจะสับสนนำไปสู่อาการแรงดันเอาพุทเพี้ยนในที่สุดค่ะ บางทีก็จ่ายไฟกระชาก บางทีก็ตก ระบบมันไม่สามารถรักษาความเสถียรได้อีกต่อไป อืม แค่ขาสี่มีปัญหาระบบก็เริ่มรวนแล้ว และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆฮะเพราะในวงจรเนี่ยมันมีส่วนที่เรียกว่า RCD snubber อยู่ ซึ่งหน้าที่หลักของมันคือการเป็นตัวป้องกัน คอยดูดซับพลังงานส่วนเกินที่เรียกว่า leakage inductance เพื่อปกป้องตัว MOSFET ไม่ให้พัง แต่คำถามคือทำไมไอ้ตัวที่คุณจะเป็นบอดี้การ์ดปกป้องวงจรเนี่ยมันถึงกลับกลายเป็นตัวจุดไฟเผาบอร์ดเสียเองล่ะฮะ ตรงนี้เป็นเรื่องของหลักการทางฟิสิกส์ล้วนๆเลยค่ะ คือกำลังงานความร้อนที่สูญเสียในตัวต้านทานสนับเบอร์เนี่ย มันแปรผันตรงกับความถี่เลยค่ะ หมายความว่ายิ่งสวิตชิ่งเร็วเท่าไหร่ พลังงานที่ต้องระบายทิ้งก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แปลว่าถ้าความถี่พุ่งสูงขึ้น 2-3 เท่าจากปัญหาที่ขา 4 ความร้อนที่สนับเบอร์ก็พุ่งตามไปด้วยแบบเป็นเงาตามตัวเลยใช่ไหมฮะ เป๊ะเลยค่ะ ความร้อนจะสะสมในตัวต้านทานสนับเบอร์จนเกินพิกัดวัตต์ของมัน ทีนี้ถ้าเรามองเชื่อมโยงไปถึงภาพใหญ่
กระบวนการที่ความร้อนมหาศาลนี้เปลี่ยนแผ่น PCB ให้กลายเป็นคาร์บอนหรือที่เรียกว่า carbonization เนี่ยมันน่ากลัวมากนะคะ มันไหม้จนแปลสภาพเลยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ วัสดุแผ่น PCB มาตรฐานอย่าง FR4 ที่เราใช้กันทั่วไป มันมีค่าทนทานต่อกระแสรั่วไหลตามผิวหรือค่า CTI อยู่แค่ประมาณ 175 ถึง 250 โวลต์เท่านั้นเองค่ะ พอความร้อนเผาจนมันกลายเป็นคราบคาร์บอนสีดำปุ๊บ คาร์บอนมันนำไฟฟ้าได้นะคะ อ่าฮะ แล้วในวงจรฝั่งนั้นมันมีแรงดันไฟตรงรออยู่เป็น 300 โวลต์เลยเนี่ยฮะ นั่นแหละค่ะประเด็นหลัก พอมีแรงดันไฟตรงกว่า 310 โวลต์มาตกคร่อมคราบคาร์บอนที่นำไฟฟ้าได้ มันก็จะสร้างกระแสรั่วไหลเกิดเป็นประกายไฟเล็กๆ หรือไมโครอาร์คเผาไหม้แผ่น PCB ซ้ำเติมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบอร์ดทะลุเป็นรูกลวงเลยค่ะ ปฏิกิริยาลูกโซ่ของจริงเลยนะฮะเนี่ย จากตัวเก็บประจุจิ๋วเสื่อมลามไปถึงไฟไหม้บอร์ด แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่ได้พังไม่ได้เสื่อมสภาพตามกาลเวลา แต่ก็ยังมีตัวการอื่นที่ทำให้ระบบรวนได้เหมือนกัน มันเหมือนเป็นฆาตกรล่องหนเลยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของสัญญาณรบกวนหรือ noise ใช่ค่ะ เรื่องนี้เอกสาร SLUA 143อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย ปกติแรงดันที่ขา 4 มันจะค่อยๆ วิ่งขึ้นไปหาจุดตัดการทำงานหรือ threshold ที่ประมาณ 2.7 โวลต์ค่ะ คือพอแตะ 2.7 โวลต์ปุ๊บ วงจรก็จะตัดเพื่อเริ่มรอบใหม่ใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ แต่ปัญหาจะเกิดเมื่อมีสัญญาณรบกวนแทรกเข้ามาในสาย หรือมาจากสภาพแวดล้อม สัญญาณพวกนี้มันจะไปดันให้แรงดันแตะ 2.7 โวลต์ก่อนเวลาอันควรค่ะทำให้วงจรกำเนิดความถี่ตัดการทำงานทันที ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่า pre-trigger ค่ะ อัดชันมากฮะ เหมือนเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้6โมงเช้าแต่มีคนมาเคาะประตูเรียกตอนตีสี่ทำให้เราสะดุ้งตื่นก่อน จังหวะชีวิตวันนั้นก็จะรวนไปหมด ในทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสิ่งนี้เขาเรียกว่าอาการสั่นหรือจิตเตอร์ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ อาการจิตเตอร์นี่แหละที่ทำให้สัญญาณ PWM มันไม่นิ่ง ความกว้างของ pulse มันจะแกว่งไปมา พอสัญญาณสั่งงานไม่นิ่ง ตัว MOSFET ที่คอย switching มันก็ทำงานสะดุด เกิดความสูญเสียพลังงานหรือ switching loss สูงมาก จนกลายเป็นความร้อนสะสมผิดปกติในตัว MOSFET ค่ะ และอย่างนี้เราจะจัดการกับเจ้าสัญญาณรบกวนล่องหนตัวนี้ยังไงดีฮะ ทางแก้ไขที่แนะนำจากเอกสารเลยก็คือ ถ้าเราพบว่ามีสัญญาณรบกวนย้อนกลับมาจากขา 6 ซึ่งเป็นขา output ให้เราติดตั้งตัวกรองสัญญาณค่ะ โดยการเพิ่มไดโอดช็อตตี้แคลมจากจุดกราวไปที่ขา 6 ไดโอดตัวนี้จะช่วยบล็อกไม่ให้สัญญาณรบกวนพวกแรงดันติดลบไหลย้อนกลับเข้าไปกวนออสซิเลเตอร์ที่ขา 4 ได้ค่ะ ถือเป็นเทคนิคการป้องกันที่ตรงจุดเลยนะฮะ ทีนี้พอฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง เราจะป้องกันและแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นระบบได้ยังไงบ้างครับ ข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงของเราสรุปแนวทางปฏิบัติไว้ 4 ข้อหลักๆ ค่ะ ข้อแรกเลยคือการเลือกใช้อุปกรณ์ เราต้องใช้อุปกรณ์เกรดสูงค่ะสำหรับตัวต้านทาน RT ที่ขา 4 ต้องเป็นชนิดเมทัลฟิล์มที่มีความคลาดเคลื่อนแค่ 1% เท่านั้น ส่วนตัวเก็บประจุ CT ก็ควรเป็นชนิด C0G หรือ NP0 หรือไม่ก็โพลีโพรพิลีนค่ะ เพราะว่าวัสดุพวกนี้มันทนความร้อนได้ดี ค่าไม่ค่อยแกว่งตามอุณหภูมิใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ มันมีค่าสัมประสิทธิ์อุณหภูมิต่ำมาก ข้อที่ 2 คือเรื่องของการจัด layout บนแผ่น PCB เราต้องวาง RT กับ CT ให้ชิดขา 4 และขา 5 ซึ่งเป็นขากล่าวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพื่อลดพื้นที่วงลูป ไม่ให้มันทำตัวเป็นสายอากาศรับสัญญาณรบกวนค่ะ เป็นเรื่องของความใส่ใจในการออกแบบเลยนะฮะ ข้อที่3ล่ะครับ ว่าที่ 3 คือ การควบคุมค่าความจุขั้นต่ำค่ะ เอกสารแนะนำเลยว่าไม่ควรใช้ตัว CT ที่มีค่าน้อยกว่า 1,000 พิโคฟาราดเด็ดขาด เพราะค่าความจุที่ต่างเกินไป จะทำให้วงจรไวต่อสัญญาณรบกวนมาก จนความถี่แกว่งได้ง่ายค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะฮะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องเบสิกที่หลายคนชอบมองข้ามแน่ ใช่จริงๆค่ะ ข้อ 4 คือการทำความสะอาดและเคลือบฉนวนหลังบัตรกรีเสร็จ ต้องล้างคราบฟลักซ์รอบๆขา 4 ให้สะอาดหมดจดเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกระแสรั่วไหลตามผิว หรือคลิปเพจ เพราะกระแสรั่วไหลแค่นิดเดียวมันไปขนานกับตัวต้านทาน RT ทำให้ค่าความต้านทานรวมเพี้ยนได้เลยค่ะ ๆ แค่คราบฟลักซ์นิดเดียวก็พังได้ทั้งบอร์ด น่ากลัวมากฮะ แล้วสำหรับช่างคราวที่อยู่หน้างาน ถ้าเจอบอร์ดที่มีอาการน่าสงสัย จะมีขั้นตอนการแก้ไขหรือตรวจสอบยังไงบ้างครับ มี 3 ขั้นตอนการแก้ไขที่สามารถทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกต้องวัดค่าความถี่จริงหน้างานด้วยออสซิลโลสโคปค่ะ วัดที่ขา 4 หรือขา 6 ก็ได้ เพื่อยืนยันว่าความถี่ตรงตามสูตร 1.72 หารด้วย RT คูณ CT หรือไม่ แล้วเกณฑ์ที่ถือว่าผ่านคือเท่าไหร่ฮะ
ความแม่นยำความถี่ต้องอยู่ในช่วงบวกลบไม่เกิน 10% ของค่าที่ออกแบบไว้ค่ะ และสำหรับ ICUC 3844ความถี่สูงสุดต้องไม่เกิน 500 กิโลเฮิรตซ์นะคะ อีกอย่างที่ต้องดูคือความเสถียรทางอุณหภูมิค่ะ เวลาเดินเครื่องทิ้งไว้ ความถี่ต้องไม่ขยับสูงขึ้นตามความร้อน หรือที่เราเรียกว่า thermal drift ค่ะ แล้วถ้าเกิดวัดแล้วพบว่ามันเพี้ยนหรือเกินเกณฑ์ไปแล้วล่ะฮะ เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เลยค่ะ คือต้องเปลี่ยนอุปกรณ์แบบยกชุด ถ้าความถี่เพี้ยนให้เปลี่ยนทั้ง RT และ CT พร้อมกันเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้มันพังชัดเจนหรือไม่ก่อน เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม ป้องกันความเสียหายระยะยาวค่ะ เปลี่ยนทิ้งทั้งคู่เลย ชัวร์กว่าเยอะฮะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถ้าพบสัญญาณรบกวนสูงในระบบ ให้ทำการติดตั้งตัวกรองสัญญาณ เพิ่มไดโอดช็อตตี้แคลมที่ขา 6 เพื่อป้องกันนอยส์ย้อนกลับค่ะแล้วก็เกณฑ์การตรวจสอบข้อสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลย สภาพพื้นผิว PCB ร่อมขา 4 ต้องสะอาดใส ไม่มีรอยคล้ำ ดำ หรือคราบเหนียวจากฟลักซ์เด็ดขาดค่ะ เรียกได้ว่าครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบ การเลือกอะไร ไปจนถึงการบำรุงรักษาหน้างานเลยนะฮะ พอเราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นประเด็นสำคัญเลยว่า ความเสียหายระดับรุนแรงอย่างบอร์ดไหม้ทะลุเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากฟ้าผ่าหรือไฟกระชากที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอไป บ่อยครั้งมันเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ อย่างค่าความจุที่ลดลง หรือคราบฟลักซ์เล็กๆ รอบขา4ของ IC ตัวเล็กๆ แค่นั้นเอง การเข้าใจหลักการทำงานเชิงลึกแบบนี้ จึงเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ปัญหาสำหรับคนทำงานเลยฮะ ใช่เลยค่ะ การรู้เท่าทันกลไกพวกนี้มันช่วยเซฟทั้งเงินและเวลาได้มหาศาล และเรื่องทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าคิดตามมานะคะ ในยุคที่เราพยายามบีบอัดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ให้มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็เร่งให้มันทำงานที่ความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อประสิทธิภาพที่มากขึ้น เรากำลังผลักดันวัสดุพื้นฐานดั้งเดิมอย่างแผ่นปริ้น FR4 ให้ไปถึงขีดจำกัดสูงสุดทางฟิสิกส์ของมันอยู่หรือเปล่า เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากฮะ เพราะเราก็ใช้วัสดุเดิมๆ แต่รีดเค้นสมรรถนะมันหนักขึ้นทุกวัน ใช่ค่ะ แล้วมันน่าคิดต่อนะคะว่ายังมีคราบฝุ่นหรือรอยกระแสรั่วไหลเล็กๆ ซ่อนอยู่ที่ไหนอีกบ้างในระบบวงจรที่เราฝากชีวิตและเทคโนโลยีเอาไว้ทุกวัน ความผิดพลาดเล็กๆ ที่รอเวลาขยายตัวเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ อาจจะแฝงอยู่ในอุปกรณ์รอบตัวเราตอนนี้ก็ได้ค่ะ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปสำรวจวงจรและระบบที่เราดูแลอยู่ให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นจริงๆฮะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ถือว่าได้แกะรอยกันจนถึงแก่นเลย หวังว่าช่างคลาวและผู้ฟังทุกท่านจะได้รับเกร็ดความรู้ไปปรับใช้กันอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ